สวัสดีค่ะวันนี้จะมาพับรถถังกระดาษนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยค่ะ
รถถังกระดาษก็พับเสร็จแล้วนะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องโซมุยซ่าจัดให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ